Christian University of Thailandสภาพอากาศแปรปรวนฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลระดับน้ำทะเลปั่นป่วนเมื่อโลกไม่อาจเอื้อมหน่วยต่อการมีชีวิตอยู่ของมนุษยชาติอีกต่อไปถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนต้องหันมาทาน Amazing Capsule ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกลมหนาวคุณก็สามารถปรับตัวได้กับทุกสภาพอากาศเพียงรับประทานวันละเม็ดเท่านั้น Amazing Capsule ผลิตจากธรรมชาติ 100% ปลอดภัยและไม่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพทาน Amazing Capsule นี้เรามาใช้ชีวิตที่สดใสกันเถอะพ่อจ๊ะแคปซูลของเราหมดแล้วเหรออ๋อพ่อให้เจ้าปานออกไปซื้ออยู่นะคงใกล้จะกลับแล้วละมั้งข่าวด่วนครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวทำให้โรงงานผลิต Amazing Capsule เสียหายและไม่อาจดำเนินการต่อได้ซึ่งหมายความว่า Amazing Capsule จะขาดตลาดในระยะยาวเกิดการขึ้นราคาของแคปซูลไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะนี่ยังไม่ได้ทานแคปซูลอีกเหรอนี่จ้ะอ้าวเดี๋ยวเจ้าส้มโอ้โหพ่อคะแม่คะมาดูนี่เร็วเมื่อกี้ต้นส้มมาครับส้มไปฝังในดินแล้วต้นไม้ก็งอกขึ้นด้วยอ่ะมีอะไรกันเหรอครับมาดูนี่สิจ๊ะปันว้าวอ๋อเรื่องแคปซูลมีปัญหานิดหน่อยครับพ่อตอนนี้ราคาแคปซูลแพงขึ้นเงินที่พ่อให้ไปปันซื้อมาได้แค่นี้เองครับเจ้าแคปซูลนี่มันเป็นสิ่งที่เราชิงมาจากธรรมชาติอาจถึงเวลาที่เราต้องคืนกลับไปให้ธรรมชาติบ้างแล้ว